สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์เชิงลึกของทีมงานวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนของเรานะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งครับอืเป็นเรื่องที่ท้าทายตลาดพอสมควรเลยครับช่วงนี้ใช่ครับคือในวันที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยต้องเผชิญกับอัตราปฏิเสธสินเชื่อและภาวะชะลอตัวของโครงการแนวราบแบบว่ากู้ซื้อบ้านไม่ผ่านกันระนาวเลยนะครับหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับผู้พัฒนาอสังหาที่มีความยืดหยุ่นในการปรับพอร์ตมารับรู้รายได้จากคอนโดมิเนียมและรักษาอัตรากำไรขั้นต้นได้อย่างโดดเด่นไว้แล้วหรือยังครับโอ้โหเปิดประเด็นมาด้วยคำถามที่เตือนสติได้ดีมากเลยครับเพราะถ้าเราดูพาดหัวข่าวเศรษฐกิจภาพรวมตอนนี้ใครๆก็บอกว่าอสังหากำลังซบเซาโครงการแนวราบขายอืดใช่ไหมครับถูกต้องครับบรรยากาศมันดูตึงเครียดไปหมดแต่ว่าพอเรามากางตัวเลขงบการเงินไตรมาส 2 ของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนหรือ SC เนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับมันสวนทางกับตลาดเลยเหรอครับสวนทางชัดเจนเลยครับตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาส 2ทำได้สูงถึง668ล้านบาทครับขยายตัวเติบโตถึง59.4%เมื่อเทียบแบบปีต่อปีเลยนะครับโห600 กว่าล้านใช่ครับและที่น่าตกใจคือมันก้าวกระโดดถึง456.7%แบบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเลยครับส่วนรายได้รวมเฉพาะไตรมาสนี้ก็ปาเข้าไป7,023 ล้านบาทแล้วครับเดี๋ยวนะครับขอเบรกตรงตัวเลข456.7แบบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสก่อนเลยในมุมของคนที่ตามอ่านงบการเงินมาตลอดตัวเลขที่พุ่งทะยานผิดหูผิดตาขนาดนี้มันอดคิดไม่ได้จริงๆนะครับว่านี่คือปรากฏการณ์บุ๊กกำไรก้อนเดียวจบหรือเปล่าเข้าใจที่สงสัยเลยครับคือในทางบัญชีอสังหาพอบริษัทสร้างคอนโดตึกใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วเรียกลูกค้ามาโอนกรรมสิทธิ์พร้อมๆกันรายได้มันก็จะไหลทะลักเข้ามาตูมเดียวในไตรมาสนั้นถูกไหมครับเป็นข้อสังเกตและข้อโต้แย้งที่ถูกต้องตามหลักการวิเคราะห์โครงสร้างรายได้เป๊ะเลยครับกลไกที่ทำให้กำไรพุ่งปรี๊ดขนาดนี้มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าขุมพลังโอนคอนโดอย่างที่เข้าใจเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่ 2 คือโครงการคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จสมบูรณ์และส่งมอบตามนัดหมายอย่างเป็นระบบครับแต่มันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงวินัยในการบริหารโครงการที่มีประสิทธิภาพมากเข้าใจแล้วครับลองคิดภาพตามนะท่ามกลางยุคที่อัตราการปฏิเสธสินเชื่อของแบงก์สูงปรี๊ดขนาดนี้แต่ลูกค้าของ SC กลับสามารถรับโอนคอนโดราคาแพงๆเหล่านี้ได้ตามเป้ามันแปลว่าฐานลูกค้าของเขาคือกลุ่มที่มีกำลังซื้อจริงและมีความพร้อมทางการเงินสูงมากใช่ไหมครับถูกต้องเลยครับนี่แหละครับคือการคัดกรองลูกค้าตั้งแต่ต้นน้ำดันให้งวดครึ่งปีแรกเขากวาดรายได้ทะลุ 12,168 ล้านบาทและกำไรสุทธิสะสมแตะ788ล้านบาทเติบโต48%เลยครับถือว่าเครื่องยนต์คอนโดมิเนียมของเขาสร้างกระแสเงินสดก้อนใหญ่ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยใช่ครับแต่เราก็ต้องยอมรับธรรมชาติของธุรกิจพัฒนาเพื่อขายอย่างหนึ่งนะครับว่ามันย่อมมีความผันผวนสูงคำถามคือแล้ว SC เขาจะสร้างกลไกอะไรมารับแรงกระแทกจากความไม่แน่นอนของรอบวัฏจักรนี้ล่ะครับตรงนี้แหละครับที่นำเราไปสู่ยุทธศาสตร์ถัดไปนั่นคือการสร้างฟันเฟืองเครื่องยนต์ที่ 2หรือที่เราเรียกว่า Engine 2 ผ่านบริษัทย่อยชื่อ SCX Corporation ครับ SCX ตัวนี้เข้ามาทำหน้าที่อะไรเป็นหลักครับภารกิจของ SCX คือการกระจายความเสี่ยงเพื่อสร้างรายได้ประจำครับโดยเขารุกคืบใน 2 กลุ่มหลักคือกลุ่มโรงแรมและกลุ่มคลังสินค้าครับกลุ่มโรงแรมพอนึกภาพออกนะครับอย่าง Flagship Chromo Curial Collection by Hilton แถวสุขุมวิทหรือยานราชวัตรอันนี้ก็คือเน้นกระแสเงินสดจากผู้พักอาศัยใช่ครับแต่ว่าไอ้กลุ่มคลังสินค้าและโรงงานนี้สิครับการที่บริษัทอสังหาจะก้าวข้ามไปสู่ธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระจายทรัพยากรที่เกินตัวไปหรือเปล่าครับโน้ตฮาวมันน่าจะต่างกันเยอะอยู่นะครับถ้าเขาเดินเข้าไปทำเองคนเดียวนี้น่ากังวลแน่ๆครับแต่ความชาญฉลาดในเชิงโครงสร้างคือเขาใช้โมเดล Joint Venture ไปจับมือกับยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่างโตเกียวตาเตโมโนะครับมีพาร์ทเนอร์ระดับโลกมาช่วยใช่ครับเขาผนึกกำลังกันพัฒนา SCX Logistics ที่บางนาพื้นที่กว่า 80,000 ตารางเมตรแล้วก็ที่แหลมฉบังในเขตพื้นที่ EEC อีก 46,000 ตารางเมตรครับคือเป็นการนำโน้ตฮาวระดับสากลของญี่ปุ่นด้านโลจิสติกส์มาอุดช่องโหว่ความเสี่ยงได้อย่างชาญฉลาดเลยนะคะถูกต้องครับ
เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเขาคือ ดันสัดส่วนกำไรจากรายได้ประจำให้แตะระดับ25-30%ในอนาคต เพื่อเป็นเบาะรองรับเวลาที่ธุรกิจอสังหาผันผวนครับ ฟังแล้วเห็นภาพการเปรียบเทียบเลยนะคะ ยุทธศาสตร์เดิมคือการเป็นนักล่าที่ต้องคอยออกล่าหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลา แต่ SCX คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นชาวนาที่ปลูกแล้วรอเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ โอ้ เป็นการเปรียบเปรยที่เฉียบขาดมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันฟันเฟืองเครื่องยนต์ที่หนึ่งของเขาอย่างพวกแบรนด์บ้านระดับบน The Gentry หรือ Grand Bangkok Boulevard เนี่ยเราจะนับว่าพวกเขาเป็นนักล่าแบบธรรมดาคงไม่ได้หรอกมั้งครับ ยังไงครับ ลองขยายความมุมมองนี้หน่อยครับ คือผมมองว่าบ้านหรูระดับนี้มันมีสถานะเป็นคูเมืองสินค้ากลุ่มบ้านหรูที่แข็งแกร่งมากครับลูกค้าระดับบนกลุ่มนี้เขามีกำลังซื้อที่ทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจสุดๆทำให้บริษัทยังคงมีกระแสเงินสดหนุนหลังอย่างมั่นคงไม่ต้องไปหันราคาสู้กับใครครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ซึ่งมันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนจากตัวเลขยอดขายรอรับรู้รายได้ หรือแบ็กล็อกที่เขาตุ้นไว้ในมือตอนนี้ปาเข้าไปกว่า 16,000 ล้านบาทแล้วนะครับ โอ้โห 16,000 ล้านบาทนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วพิมพ์เขียวสำหรับการเก็บเกี่ยวรายได้ในอนาคตอันใกล้มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ เขาเตรียมเปิดตัวอะไรใหม่ๆไหม ครึ่งปีหลังเขากางพิมพ์เขียวเตรียมเปิดตัว 5 โครงการใหม่ครับ มูลค่ารวมสูงถึง 28,350 ล้านบาทเลยครับ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ 20,000 กว่าล้านนี่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหนบ้างครับ นำทับโดย Big Project ระดับ Ultra Luxury ฝั่งตึ้งข้ามสวนลุมพินีครับ มูลค่าโครงการเดียวก็ 14,500 ล้านบาทแล้วครับ โอ้โห ทำเลทองสุดๆ กิจแข็งแกร่งขนาดนี้ ทั้งรายได้ประจำคูเมืองบ้านหรู แล้วก็บิ๊กโปรเจกต์ใหม่ๆ มันสะท้อนออกมาในมูลค่าพื้นฐานที่สถาบันมองไว้อย่างไรบ้างครับ ถ้าเราสกัดรายงานประเมินมูลค่าพื้นฐานจากสถาบันชั้นนำอย่างกสิกรไทย กรุงศรีหรือ Financial Cyrus นะครับ ทุกสำนักให้กรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานไว้ในระนาบ2.25 บาทถึง2.80 บาทครับ2.25 บาทถึง2.80 บาทแล้วสถิติความถูกแพงในปัจจุบันล่ะครับ น่าทึ่งมากครับ ระดับ PE ตอนนี้ต่ำเพียง 4.3 ถึง 5.1 เท่านั้นเอง และ PBV ก็เพียง 0.3 เท่าครับ เดี๋ยวนะครับ PBV 0.3 เท่านี่มันลึกมากเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคย การที่ PBV ลงไปถึง 0.3 มันหมายความว่าตลาดประเมินมูลค่าสินทรัพย์ของบริษัทต่ำกว่าความเป็นจริงมาก เหมือนคิดว่าบริษัทจะเลิกกิจการเลยนะครับเนี่ยซึ่งมันขัดแย้งกับตัวเลขกำไรเติบโต 400 กว่า%หรือแบ็กล็อกหมื่นกว่าล้านอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ถูกต้องที่สุดครับ ความย้อนแย้งนี่แหละครับที่น่าสนใจ แถมจุดเด่นสำคัญอีกเรื่องคือ อัตราผลตอบแทนเงินปันผลคาดการณ์หรือ Dividend Yield เนี่ยสถาบันประเมินไว้สูงถึง8%ถึง 9% ต่อปีเลยนะครับ8%ถึง 9% เลยเหรอครับ ใช่ครับพ่วงด้วยปันผลระหว่างการอีก 0.06 บาทต่อหุ้นด้วยครับ ฟังกลไกทั้งหมดนี้แล้วทั้งพื้นฐานที่แน่น และปันผลที่เย่ายวน เราคงต้องมาวางกลยุทธ์คุมหน้าตักกันแล้วแหละครับ ในแง่ของระดับแนวรับแนวต้านเชิงเทคนิคอลเราควรมองยังไงดีครับ แน่นอนครับ เราต้องเน้นการอธิบายพฤติกรรมการตั้งฐานราคาเชิงโครงสร้างนะครับ โดยเราย้ำหลักการ Margin of Safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเสมอครับ เราจะมองหาพิกัดกรอบราคาแนวรับยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับโซนฐานราคาปลอดภัยที่ตลาดเริ่มหยุดขายเพื่อทยอยสะสม ใช่ครับ การทยอยสะสมในโซนแนวรับยุทธศาสตร์นี้ เรามีรายได้ประจำจากโรงแรมและคลังสินค้า พร้อมกับปันผล8%ถึง 9% คอยเป็นเบาะรองรับอยู่ครับ ครับ แล้วในทางกลับกันเมื่อราคาเริ่มวิ่งขึ้นไปล่ะครับ เราก็จะประเมินระนาบแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนครับสำหรับการวางแผนแบ่งขายทำกำไรเมื่อราคาเข้าใกล้มูลค่าพื้นฐานที่2.25 บาทถึง2.80 บาทครับ เป็นการวางแผนที่เป็นระบบมากครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราต้องย้ำเตือนวินัยเหล็กให้ผู้ฟังทุกท่าน ไม่ตื่นตระหนกแล้ววิ่งไล่ราคาในช่วงที่ตลาดไร้เหตุผลนะครับ ต้องไม่ซื้อเกินมูลค่าพื้นฐานเด็ดขาด ใช่ครับ การลงทุนอย่างมีสติและมีวินัยคือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดครับ เป็นการประเมินศักยภาพที่ลุ่มลึกและครบถ้วนจริงๆครับ ก่อนที่เราจะส่งเข้าสู่ช่วงท้ายของการสื่อสารกับชุมชนนักลงทุนของเราในวันนี้นะครับ เชิญเลยครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด
คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความทุกข์แพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริง ให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทั้งทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และยุทธศาสตร์กระจายพอร์ตของ SCP ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว และปกป้องเงินทุนของเราจากวัฏจักรเศรษฐกิจขาลงได้อย่างแท้จริงคืออะไร มาร่วมแชร์มุมมองเชิงกลยุทธ์กันได้ในช่องคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ทีมงานวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง